สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มซีเมนต์นะครับก็สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับปีนี้เลยนะครับสำหรับปีนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องเขียนบล็อกสร้างรายได้ยังทำได้อยู่ไหมครับก็คือการเขียนบล็อกก็คือเขียนบทความเขียนเรื่องราวต่างๆนะครับยังสร้างรายได้ได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะยากขึ้นนิดหน่อยนะครับโดยในส่วนของผมเนี่ยผมจะเขียนในส่วนของตัวเว็บไซต์นะครับเป็นของตัวเองเลยแล้วก็เขียนในตัว WordPress นะครับส่วนของผมเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวโดเมนจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์นะครับแล้วก็ทำใน WordPress นะครับเขียนบทความเพื่อสร้างรายได้กับตัว Accent นะครับก็ทีนี้เรามาดูว่าโดเมนนี่คืออะไรนะครับโดเมนก็คือการตั้งชื่อของเรานั่นแหละครับเราจะเลือกเป็นชื่ออะไรแล้วก็มี .com ก็คือ .com แหละครับหรือว่าเราจะเอา .or.th หรือ .blog หรือ .name มีให้เราเลือกมากมายเลยครับซึ่งราคาก็อยู่ที่ว่าชื่อที่เราจะตั้งเนี่ยมีความยอดนิยมไหมครับราคาก็จะไม่เท่ากันนะครับในส่วนของตัวที่เราจะต้องซื้อโดเมนนะครับผมซื้อในส่วนของตัว Hot Never Die นะครับ Host Never Die นะครับผมซื้อในเว็บไซต์นี้เลยนะครับเพราะว่าเขาขายหรือมีให้เลือกเยอะมากนะครับพอเราเลือกนะครับเราก็เข้ามาเลือกเลยนะครับว่าเราจะใช้ชื่ออะไรบ้างอย่างผมก็จะใช้ชื่ออย่างSSS เนี่ยครับเราก็พิมพ์หาได้เลยนะครับพอเราพิมพ์หาแล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราเยอะเลยนะครับเราก็จะมีราคาต่างๆไม่ว่าจะเป็นจดโดเมน439 599 799แล้วแต่ความนิยมนะครับที่เราจะเลือกซื้อเอานะครับทีนี้พอเราจดโดเมนแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเช่าโฮสติ้งนะครับก็คือการเก็บข้อมูลนั่นแหละครับต่อมาเราก็จะเลือกตัวโฮสติ้งนะครับซึ่งตัวโฮสติ้งเนี่ยก็จะเป็นตัวเก็บข้อมูลแบ็กข้อมูลของเรานะครับเราก็จะเลือกซื้อของตัวHost Never Die ด้วยนะครับเราก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับเขาก็จะมีแนะนำเราต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวSSD กี่จิกะไบต์พวกนี้ก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโดเมนมีกี่โดเมนแล้วก็เมลรับได้เท่าไหร่แต่ส่วนผมก็จะเอาในส่วนของตัว Limited นะครับเพื่อแล้วก็เขาก็จะมี e-monitor Pro ฟรีให้ด้วยนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวในส่วนของตัวไม่ว่าจะเป็นโดเมนกับการซื้อโฮสต์ผมก็จะทำลิงก์ให้ซื้อด้านล่างได้เลยนะครับเป็นของโฮสต์ Never Die นะครับซึ่งเวลาเรามีปัญหานะครับผมมองว่าโฮสต์ Never Die เนี่ยเขาตอบเราเร็วมากนะครับซึ่งผมก็ติดต่อไปทางไลน์นะครับส่งไลน์ไปเขาก็แก้ไขให้เราเร็วมากครับผมก็เลยชอบครับถ้าเพื่อนๆสนใจซื้อโดเมนกับโฮสต์ก็เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับต่อมาก็จะเป็น WordPress นะครับ WordPress ก็จะเป็นตัวที่เราติดตั้งขึ้นมาเพื่อจะเขียนตัวบทความของเราต่างๆนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับพอเรามี WordPress แล้วก็จะเขียนบทความที่เราอยากจะเขียนนะครับลงไปนะครับเพื่อจะขึ้นตัวเว็บไซต์ของเรานะครับแล้วก็ไปโชว์ในตัว Google นะครับพอเราเสร็จตรงนี้เสร็จเราก็สมัครตัว AdSense นะครับเพื่อแปะโฆษณาสร้างรายได้นะครับผมก็จะแนะนำว่าการเขียนบทความนี้นะครับไม่แนะนำให้ออกจากงานประจำมาทำเลยนะครับเพราะว่าการเขียนบทความเนี่ยจะยากพอสมควรนะครับแต่ถ้าส่วนใครที่ชอบในการเขียนบทความเขียนบล็อกอะไรต่างๆนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับเขียนเรื่อยๆนะครับบางคนเขาเขียนมา5 ปีถึง10 ปีนะครับกว่าเขาจะมีรายได้คงที่นะครับซึ่งผมมองว่ารายได้ตรงนี้มันเป็น passive income ที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราเขียนไปนานๆเนี่ยรายได้มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ผมผมก็ยังทำอยู่นะครับ ตรงนี้มองว่ารายได้มันโอเคยังพอไปได้นะครับ ในส่วนปี 2024 นะครับ ผมก็ยังแนะนำการเขียนบล็อกเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับชาวบล็อกเกอร์นะครับการเขียนบล็อกเนี่ยครับไม่ว่าผมแนะนำนะครับให้ทำหลายๆช่องทางนะครับ เพิ่มเติมก็มี YouTube มี TikTok นะครับแล้วก็ Lemon X นะครับแล้วเราก็เขียนบล็อกจากตรงเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับลิงก์ไปที่ YouTube ของเราก็ได้ด้วยนะครับบางคนเขาอาจจะชอบเซิร์ชหาเรื่องต่างๆใน Google นะครับก็จะไปเจอ YouTube เราด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับการเขียนบล็อกสร้างรายได้ในปี 2024 ก็ยังเขียนได้นะครับแล้วก็รับรายได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับกับการเขียนบล็อกเกอร์สร้างรายได้ตัว AdSense นะครับก็ยังแนะนำว่าทำได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ลาออกจากงานประจำมาทำนะครับเพราะว่าใช้เวลานานนะครับแนะนำให้ทำกับงานประจำงานเสริมไปก่อนนะครับเขียนไปสักปี2 ปีแต่ถ้าคนเขาถ้าเพื่อนๆชอบเขียนผมมองว่าชอบเขียนเรื่องบทความมากๆนะครับผมว่าก็ไม่นานนะครับอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวโฮสต์โดเมนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวโฮสต์Neverdy ให้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะซื้อเช่าซื้อโดเมนเช่าโฮสต์นะครับก็แนะนำโฮสต์ Neverdy เลยนะครับในส่วนเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเพราะว่าผมจะมีมาแนะนำการสร้างรายได้ต่างๆนะครับรายได้เสริมนะครับต่างๆอีกมากมายเลยนะครับให้เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการหารายได้ต่างๆให้อีกนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคน